อืมเจ้าดีครับพี่น้องมาวันนี้คือมันใหญ่มากครับเราจะกินยังไงดันนี้เท่านี้อย่าล่ามากกันเลยครับนี่คือเป็นการบันเทิงการแสดงนะครับนี่คือเป็นผักชะอมเด็ดมาจากในสวนเมื่อกี้นะฮะใส่อันนี้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยดูว่ามันจะนี่ไหมมองไม่เห็นน้ำจิ้มของเราอย่างนี้เลยนะครับอย่าล่ามากกันนะครับกัดเข้าหนาคนเลยจนถ่ายรูปเลยมันกรอบมากชาใจมากครับ
อ
ขอบคุณมากๆทุกการติดตามนะครับพี่น้องเนาะถ้ารักก็กดไลค์ถ้าชอบใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่ง Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจ้าดีครับ